สวัสดีพลดอกคุณจะฝากดูแลมืดด้วยนะสวัสดีเอ็ดอกจะลบแกทิ้งแกนี่มันชอบกลัวตลอดเลยนะก็ฉันอยากฆ่าแกบ้างเลยฉันจะลบแกทิ้งออกไปจากโลกนี้เดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยฟังมั้ยเนี่ยเกรดศูนย์เพราะฉันไม่ตั้งใจเรียนแปลงร่างใหญ่เขาโดนต่อยจะจับได้แล้วน่าฟอกแจ็คไม่สิแกน่ะมันหน้าฟ้าเฮ้ยนี่อาชึบไลเดอร์พันตายปะช่วยด้วยจันไฟไหม้ตัวลาก่อยเฮดพีหมดตายฮะนั่นนี่ตายแล้วเหรอโคตรกากเลยฮะอะไรวะเนี่ยเป็นไงล่ะฉันมีพลังเหมือนมาริโอฮะได้ไงวะนี่มันทำได้ไงวะเนี่ยฉันมีกาชาที่โคตรที่สามารถไม่มีวันตายถ้าไม่มีวันตายเหรอเพราะฉันมี100แต่ตอนนี้ฉันเหลือ98แล้วเลยไปดีกว่าเฮ้ยอะไรนะไปทำไมแล้วว้าโถ่เว้ยฝา